เหตุการณ์เหนือธรรมชาติตำนานที่ยังมีชีวิตที่ย้ำเตือนถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือกฎธรรมชาติและทรงพระชนอยู่ย้อนรอยฝีพระหัตถ์เมื่อโมเสสนำพาประชาชน2 ล้านคนข้ามฝั่งทะเลแดงโดยการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่ทรงแยกทะเลออกเมื่อทหารอียิปต์ไล่ล่าตามมาทะเลก็ได้ปิดลงจบชีวิตทหารทั้งกองทัพนักโบราณคดีได้ค้นพบล้อรถรบสมัยโบราณกระดูกมนุษย์และโครงกระดูกม้าที่กลายเป็นปะการังจมอยู่ใต้พื้นทรายในจุดที่คาดว่าม้าและรถรบของกองทัพฟาโรห์ถูกน้ำทะเลไหลท่วมตามที่ปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่14ข้อ28น้ำก็ท่วมพลรบและพลม้าคือพลโยธาทั้งหมดของฟาโรห์ซึ่งไล่ตามเขาเข้าไปในทะเลไม่เหลือสักคนเดียวพระคัมภีร์บันทึกการที่พระเจ้าได้แหวกทะเลแดงให้คนอิสราเอลข้ามในพระธรรมอพยพบทที่14ข้อ21ถึง22ว่าโมเสสยื่นมือของท่านออกไปเหนือทะเลและพระเจ้าก็ทรงบันดาลให้ลมทิศตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืนทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้งน้ำแยกออกจากกันชนชาติอิสราเอลก็พากันเดินบนดินแห้งกลางทะเลส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับเขาทั้งทางขวาและทางซ้ายเป็นปรากฏการณ์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่ามีความเป็นไปได้เนื่องจากมีเหตุการณ์คล้ายคลึงกันที่ลุ่มแม่น้ำไนล์เมื่อมีพายุเกิดขึ้นบริเวณแม่น้ำไนล์ด้วยความเร็ว63 ไมล์ต่อชั่วโมงโดยพัดเหนือแม่น้ำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา12 ชั่วโมงจะทำให้ทะเลเกิดการไหลย้อนกลับได้ในระดับความลึก2 เมตรโดยจะเกิดเป็นพื้นที่ตรงกลางเหมือนถนนมีความยาว2 กิโลเมตรและกว้าง5 กิโลเมตรพบว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นเวลานาน4 ชั่วโมงทันทีที่ลมอ่อนกำลังกำแพงน้ำทั้ง2 ด้านจะไหลกลับมาหากันอย่างรวดเร็วในเวลาที่โมเสสนำประชาชนอิสราเอลข้ามไปพระเจ้าทรงสำแดงพลังลมพายุที่มีพลานุภาพจนเปิดช่องทะเลแดงซึ่งบริเวณที่ตื้นที่สุดก็ยังลึกมากถึง800 เมตรได้นำพาประชาชนกว่า2 ล้านคนข้ามฝั่งไปโดยไม่มีใครถูกลมพัดไปนั่นคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าความชัดเจนที่พบโครงกระดูกมนุษย์และซากรถม้าศึกทำให้เรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงเพราะหากน้ำลึกเพียง2 เมตรคงไม่สามารถจมกองทัพมหึมาของอียิปต์ลงได้เมื่อพระเจ้าจะทำมหัตถกิจของพระองค์ระบบในธรรมชาติทั้งสิ้นก็อยู่ในการควบคุมของพระองค์แล้วนี่คือฤทธานุภาพของพระเจ้าที่ปรากฏชัดเจนผ่านร่องรอยของประวัติศาสตร์